ครงการวิจัยรับใช้สังคมโครงการนี้นะครับเกิดมาจากตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุถ้ามองย้อนกลับมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเราพบว่าสัดส่วนของประชากรผู้สูงอายุเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้ส่วนหนึ่งของผู้สูงอายุกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีภาวะพึ่งพิงก็คือติดบ้านแล้วก็ติดเตียงนโยบายสาธารณสุขเนี่ยก็จะมุ่งเน้นว่ากลุ่มคนไข้นะครับที่ติดบ้านติดเตียงเนี่ยจะต้องได้รับบริการทางด้านสุขภาพอย่างทั่วถึงแต่มันเกิดช่องว่างของปัญหาครับว่าคนไข้ที่ติดบ้านติดเตียงเนี่ยก็จะมีภาวะยากลำบากในการเข้ารับบริการทางด้านสุขภาพนะครับประกอบกับจำนวนบุคลากรที่ทำงานด้านการฟื้นฟูที่จะต้องดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยโดยเฉพาะนักกายภาพบำบัดก็จะมีจำนวนที่น้อยลงและประกอบอีกเหตุผลหนึ่งชุมชนที่อยู่ค่อนข้างจะห่างไกลการเข้าถึงพวกนี้จะมีปัญหามากๆเลยดังนั้นมันก็เลยมาเป็นโจทย์วิจัยนะครับว่าในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มติดบ้านติดเตียงเนี่ยเราจะต้องมีกระบวนการทำอย่างไรให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงก็เลยเป็นที่มาของโครงการวิจัยรับใช้สังคมครับวัตถุประสงค์ของโครงการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะสมรรถภาพการเคลื่อนไหวให้กับผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงโครงการนี้จะมุ่งเน้นในกลุ่มที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่เกิดจากโรคหลอดเลือดสมองซึ่งเราเจอเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวเมื่อผู้ป่วยได้รับบริการที่ดีขึ้นนะครับเราหวังว่าชุมชนจะต้องมีความเข้มแข็งและสามารถดูแลสุขภาพด้วยตัวของชุมชนเองเราหวังว่าเราจะบูรณาการความรู้ขององค์ความรู้ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยเนื่องจากมหาวิทยาลัยมีหลักสูตรกายภาพบำบัดเราสามารถบูรณาการความรู้งานรับใช้แล้วก็การวิจัยเข้าไว้ด้วยกันก็เลยเป็นที่มาของโครงการหนึ่งในกระบวนการที่สำคัญของโครงการวิจัยนะครับก็คือการสร้างและพัฒนาแกนนำขึ้นมาในชุมชนนะครับจะเป็นแกนนำที่มีทักษะของการดูแลและฟื้นฟูสมรรถภาพการเคลื่อนไหวให้กับผู้สูงอายุที่ติดเตียงโดยหลักสูตรนี้เนี่ยที่แกนนำต้องเรียนรู้มีการทั้งอบรมนะครับในภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติในชั้นเรียนแล้วก็ลงไปปฏิบัติจริงกับผู้ป่วยทั้งเรื่องของการขยับข้อต่อการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและทักษะอื่นๆที่จำเป็นนะครับโดยเราหวังว่าหลักสูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาอบรมให้กับเขาเนี่ยเขาสามารถนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนของเขาได้เองนะครับเราสามารถให้คนไข้นะครับชันเข่าขึ้น2 ข้างเนาะเราจะชันเข่าคนไข้ขึ้นมาเราไขว้มาฝั่งนี้แล้วเราก็ไปซ้ายไปขวาสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันก็คือเข้าไปฟื้นฟูจริงๆในการทำโครงการเนี่ยเราต้องเน้นนะครับว่าเราตอบประโยชน์อะไรกับการพัฒนาเพื่อการยั่งยืนในเรื่องของการดูแลสุขภาวะของประชาชนในเรื่องของการดูแลสุขภาพของคนเราออกมาจากโรงพยาบาลคือจะเป็นคนไข้ที่ติดเตียงกินอาหารเลวก็ช่วยตัวเองไม่ได้ต้องอาบน้ำได้ทำให้ทุกอย่างค่ะเรามาอะไรนายมาเรียนน้ำเป็นที่ออกกำลังกายเกี่ยวกับยาผาบำบัดไอ้คนผมไม่ได้เส้นข้าวไม่มีแล้วไม่มีแรงร่างกายไม่มีแรงเลยให้ผลพูดได้แบบปฏิบัติมาอีกรุ่นโครงการที่ข้ามาดูแลดีมากค่ะมาทำกายภาพแนะนำวิธีทำกายภาพให้และก็ช่วยทางด้านจิตใจของคนไข้และคนโครงค่ะจากวันแรกถึงวันนี้ก็ดีขึ้นมากเลยค่ะตอนนี้แกก็ช่วยเหลือตัวเองได้ประมาณนึงค่ะเพราะว่าเข้าห้องน้ำเองได้กินข้าวเองได้เดินออกกำลังกายได้ไม่ต้องช่วยไปยงไปยุ่งเลยค่ะตัวผลการดำเนินงานของโครงการนะครับจริงๆเราก็จะแบ่งตัวผลความสำเร็จเนี่ยออกเป็น3 ด้านด้วยกันนะครับด้านแรกก็คือด้านของคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่เราลงมาดูแลนะครับอย่างที่บอกว่าผู้ป่วยที่เราลงมาดูแลเป็นกลุ่มติดบ้านติดเตียงนะครับเราเจอว่า80%ขึ้นไปของผู้ป่วยเนี่ยมีอาการดีขึ้นทุกคนนะครับนี่คือผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดของตัวโครงการที่ลงเข้ามานะครับผลลัพธ์ด้านที่2คือผลลัพธ์ด้านผู้ดูแลผู้ป่วยนะครับอย่างที่เราบอกว่าผู้ดูแลผู้ป่วยเองเนี่ยนะครับจะต้องมีความรู้แล้วก็มีทักษะการดูแลผู้ป่วยที่สำคัญแล้วก็จำเป็นจริงๆในการดูแลผู้ป่วยนะครับก็จะพบว่าผู้ดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็มีความรู้แล้วก็มีทักษะในการดูแลผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับและท้ายที่สุดเลยครับในการทำงานของระบบการทำงานเชิงพื้นที่สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นผลลัพธ์ก็คือ
ระบบของการบริการสุขภาพที่เราทำร่วมกับรพสต.ครับสำหรับแผนของรพสต.ในการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวนะครับหรือว่า long term care เนี่ยก็ที่ดำเนินการอยู่ก็คือดำเนินการจัดอบรม CG นะครับและก็ CM นะครับเพื่อที่จะให้มาดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ในชุมชนนะครับมีการลงเยี่ยมบ้านของ CG นะครับแล้วก็การประเมินการคัดกรองผู้สูงอายุในแต่ละปีนะครับแล้วก็ในการดำเนินงานนี้นะครับทางรพสต.เนี่ยยังมีจุดช่องว่างอยู่นะครับก็คือในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับเพราะยังขาดบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านจุดนี้นะครับเพราะว่าในกลุ่มติดบ้านติดเตียงเนี่ยจะมีปัญหาพวกนี้เยอะนะครับก็ซึ่งถ้ามีโครงการที่ดีๆจะมาเติมเต็มในเรื่องของการฟื้นฟูหรือว่าการพัฒนาทักษะบุคลากรหรือว่าคนในชุมชนเนี้ยมันจะสามารถที่จะเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ด้วยบทบาทพยาบาลวิชาชีพในชุมชนนะคะพี่ก็มีการติดตามเยี่ยมบ้านร่วมกับอสม.ในพื้นที่นะคะเป็นการฝึกอสม.ด้วยแล้วก็รวมทั้งการฝึกผู้ดูแลที่บ้านนะคะซึ่งจะมีส่วนนี้ช่วยเราอีกแรงหนึ่งเหตุผลที่มาทำตรงนี้เพราะว่าใจรักเพราะว่าบางทีถ้าเกิดกับคนในครอบครัวเราก็ได้ดูแลคนในครอบครัวแต่ว่าตอนนี้ได้ไปดูแลคนข้างเรือนให้เพื่อนก็ได้มีความสุขค่ะถ้าว่ามีแต่อสม.บางทีอาจจะฝึกมาหน่อยกับว่าที่เราได้กลุ่มแกนนำถ้าแกนนำก็จะมีความรู้มากว่าอสม.เพิ่มขึ้นไปสามารถดูแลได้มากว่านะครับอย่างที่บอกว่าสิ่งที่ขาดหายไปก็คือเรื่องขององค์ความรู้และก็ทักษะดังนั้นเราเลยได้มีผลลัพธ์ตัวสุดท้ายก็คือระบบของแกนนำนะครับจริงๆแล้วระบบของแกนนำเนี่ยนะครับเป็นอสม.ดั้งเดิมนะครับแต่เราเพิ่มพูนความรู้ด้านการฟื้นฟูเข้าไปนะครับจากเดิมเรามีแกนนำ6 คนนะครับหลังการดำเนินโครงการเนี่ยก็จะเพิ่มแกนนำเป็น12 คนและแกนนำทุกคนมีความรู้และทักษะของการฟื้นฟูทุกคนก็จะเป็นการพัฒนาสร้างแกนนำขึ้นมาอยู่ในชุมชนเพื่อทำหน้าที่ดูแลสุขภาพแทนวิชาชีพที่อาจจะมีข้อจำกัดในการลงพื้นที่อย่างไม่ทั่วถึงดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่เราจะถอยกลับมานะครับก็คืออีกหนึ่งระดับก็คือการส่งเสริมและก็ป้องกันสุขภาพของกลุ่มเสี่ยงครับเพื่อไม่ให้กลายมาเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่จะต้องไปติดเตียงนะครับนั้นโครงการของปีถัดๆไปเลยนะครับเราก็จะเน้นการส่งเสริมป้องกันด้วยวิธีการต่างๆทางกายภาพบำบัดนะครับเราได้จับมือกับแพทย์แผนไทยประยุกต์ในเรื่องของการนำสมุนไพรท้องถิ่นนะครับเข้ามาดูแลจัดการในเรื่องของโรคที่มีความเสี่ยงเพื่ออะไรก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยที่เราดูแลในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยครับอย่างที่บอกครับว่าตัวผลลัพธ์กับผู้ป่วยเนี่ยผู้ป่วยดีขึ้นทุกคนแปลว่าสุขภาพของเขาดีขึ้นนะครับถ้าตัวรากฐานดีขึ้นเนี่ยเราเชื่อว่าระบบสุขภาพชุมชนก็จะดีขึ้นนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้ทำงานเพียงสถาบันเดียวนะครับเราก็จะมีความร่วมมือกันหลายๆหน่วยงานอย่างที่เห็นภาพมาทั้งหมดนะครับเราจับมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับก็เกิดเป็นภาคีเครือข่ายตอบความยั่งยืนของการพัฒนาในด้านที่ 17นะครับตามเป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืนสุดท้ายนะครับการทำโครงการวิจัยรับใช้สังคมเนี่ยนะครับสิ่งที่เราอยากเกิดขึ้นมากที่สุดก็คือกระบวนการความร่วมมือนะครับเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับเราเชื่อว่าสุขภาพของคนนะครับถ้าเราดูแลเขาด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์นะครับเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหากพวกเราทุกคนเนี่ยร่วมมือกัน